ในทุกมื้อที่เราคุ้นเคยมีบางอย่างที่มากกว่าความอิ่มข้าวก็เปรียบเหมือนกับชีวิตเลยแหละข้าวคือชีวิตเลยครับคือไม่ใช่แค่คนที่ได้กินข้าวหอมมะลิวัวของเราก็ได้กินข้าวหอมมะลิด้วยนะครับข้าวหอมมะลิทุ่งลาเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกในเรื่องของคุณภาพข้าวที่ดีที่สุดในโลกความพิเศษของนาที่นี่ก็คือเรื่องดินแหละความแห้งแล้งพิเศษแห้งแตกและแห้งไปเลยเราก็ได้ความหอมมาจากความยากลำบากเนาะในการทำข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับในพื้นที่ของเราข้าวหอมมะลิคือมันหอมมากมันอร่อยมากอาหารดีข้าวอร่อยอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขแล้วคนเราอันนี้โคตรภูมิใจเลยบอกให้เพราะว่าข้าวเนี่ยคือชีวิตข้าวมันคือการเลี้ยงชีวิตของคนมันทำให้เราได้เลี้ยงคนทั่วโลกเนี่ยมันก็ดีใจดีใช่ไหมมันกินดีเอาง่ายมาร่วมค้นพบกับคุณค่าของทุกเมล็ดข้าวกับ Amazing อาหารถิ่นไทยแลนด์ครับทันทีที่ฝาหม้อถูกเปิดออกไอ้น้ำอุ่นๆพร้อมกลิ่นหอมบางอย่างก็มักลอยขึ้นมาก่อนเสมอมันเป็นกลิ่นที่หลายคนคุ้นเคยจนแทบไม่ทันสังเกตว่าจริงๆแล้วมันพิเศษขนาดไหนและนี่คือเรื่องราวของข้าวหอมมะลิไทยครับก็กินทุกวันนะคะแทบทุกมื้อเลยกินเป็นอาหารหลักเลยค่ะข้าวชอบค่ะถ้าเป็นข้าวหอมมะลินะคะทั้งบ้านชอบกินข้าวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าถ้าข้าวดีทุกอย่างก็ดีหมดมันหอมหอมนุ่มกินแล้วอร่อยกินแล้วมีความสุขI think jasmine rice from Thailand is the best. I also cook at home also with jasmine rice. น่าจะเป็นมากกว่าอาหารเพราะว่ามันทำให้เรามีแบบว่าพลังกายพลังใจในการที่เราจะแบบใช้ชีวิตแต่ละวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้กินข้าวก็คงจะรู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปบางอย่างกันครับสำหรับหนูมันคือข้าวที่กินแล้วรู้สึกว่าดีอร่อยคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สำหรับบางคนข้าวเปรียบเสมือนบ้านหรืออาจเป็นเพียงความคุ้นเคยในแต่ละวันเป็นกลิ่นหอมจากหม้อข้าวร้อนๆเป็นความอิ่มง่ายๆในมื้อธรรมดาแต่เบื้องหลังข้าว1 จานครับกับเริ่มต้นจากผืนดินที่ครั้งหนึ่งแทบไม่มีใครเชื่อว่าจะปลูกอะไรได้เลยผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยแห้งแล้งผ่านทั้งความยากลำบากและการเฝ้ารอมานับไม่ถ้วนแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นอู่อารยธรรมของข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในโลกที่นี่ครับทุ่งกุลาร้องไห้เพราะสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นข้อจำกัดกลับกลายมาเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ทำให้ข้าวจากที่นี่แตกต่างครับและในวันนี้ครับเราอยากจะชวนทุกคนไปรู้จักข้าวหอมมะลิไทยให้ลึกกว่าความนุ่มและลึกกว่ากลิ่นหอมในหม้อข้าวเพราะบางทีสิ่งธรรมดาที่อยู่บนโต๊ะอาหารทุกวันอาจมีเรื่องราวมากกว่าที่เราคิดที่นี่เนี่ยหลายคนเข้าใจนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งแบบทุรกันดารมากแห้งแบบแห้งตายเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เรามีชื่อเสียงก็คือเรื่องข้าวหลายคนคงสงสัยว่าทำไมมันดินแห้งทำไมมันปลูกข้าวได้นี่คือจุดเด่นของเราจริงๆที่ทำให้ข้าวหอมก็คือความแห้งแล้งนี่แหละนะครับมันเกิดจากทุ่งกุลาร้องไห้ความพิเศษของนาที่นี่ก็คือเรื่องดินแหละดินมันเค็มคือใต้ดินของทุ่งกุลาเป็นโบแทสมันมีความเค็มนี่ทำให้ข้าวหอมมะลิหอมนี่อันนี้คือจุดเด่นเลยนะพื้นที่เราอยู่เนี่ยนะเขาเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของเรานี่ที่อำเภอปทุมรัฐเนี่ยมันเป็นชายขอบของทุ่งกุลาร้องไห้เพราะฉะนั้นชายขอบเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเหมือนชายฝั่งทะเลเนาะอยู่ขอบทะเลพื้นดินแห่งนี้ทั้งแล้งทั้งแห้งแต่ว่าบรรอุดมไปด้วยธาตุแร่ธาตุอยู่ใต้ดินที่ทับถมกันมานับพันปีแล้วนะครับเรื่องราวที่เขาเล่าเป็นประวัติศาสตร์ของทุ่งกุลาคือมันเป็นพื้นที่ทุ่งกว้างมากก็คือกว้าง2 ล้านไร่เอาง่ายๆนะครอบคลุมไปทั้งหมด5 จังหวัดพอทุ่งมันกว้างเนี่ยชาวกุลาเนี่ยซึ่งเป็นเผ่าพ่อค้าเขาก็เดินรอนแรมมาข้ามทุ่งมาเนาะคือข้ามแบบจนร้องไห้คือมันร้อนลำบากทีนี้มันก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่ามันทำให้พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยกลายเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดก็คือในเชิงพื้นที่เรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้มันทำให้ข้าวหอมมะลิหอมที่สุด
สารหอมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความแห้งแล้งจริงๆเพราะว่าในช่วงฤดูข้าวออกรวงเนี่ยน้ำมันก็จะแห้งพอน้ำแห้งเนี่ยต้นข้าวก็รู้ว่าตัวเองจะตายมันก็เลยรีบคลายความหอมเอาไปใส่เม็ดข้าวมันเลยทำให้เม็ดข้าวเนี่ยมีความหอมที่สุดเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเราก็คือมันคือความแห้งแล้งที่ทำให้ข้าวหอมมันไม่ได้แค่ข้าวอ่ะมันส่งต่อความดีจากพื้นที่อ่ะเนี่ยสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรามี แม่เคยเอาหอมมะลิมาปลูกแล้วไม่เหลือเลยนกมาเป็นฝูงเลยพอเขาออกดอกออกรวงใหม่ๆนะมันจะหอมตลบอบอวนมันมาเป็นฝูงจริงๆลูกไม่ได้กินหลายพื้นที่หลายประเทศพยายามปลูกข้าวหอมมะลิแต่ความพิเศษของข้าวหอมมะลินี้กลับไม่ได้เกิดจากพันธุ์ข้าวเพียงอย่างเดียวแต่รู้ไหมครับมันซ่อนอยู่ตั้งแต่ผืนดินไปจนถึงความใส่ใจในทุกขั้นตอนจนกลายเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงคุณค่าของอาหารไทยในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมที่ผู้คนทั่วโลกต่างยอมรับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกในเรื่องของคุณภาพข้าวที่ดีที่สุดในโลกก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าคือมันก็มองว่าสิ่งที่เราตั้งอกตั้งใจอ่ะมันสำเร็จใช่ไหมครับของเราเมื่อก่อนเราได้รับรางวัลที่เป็นข้าวที่หอมที่สุดในโลกแล้วเวลาเขาประกวดข้าวก็จะอันดับหนึ่งของโลกตลอดรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยทุกคนแล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยเพราะว่าเราได้กินข้าวที่แบบได้รับรางวัลระดับโลกเนี่ยค่ะแล้วก็ยังสามารถแบ่งปันไปให้ต่างประเทศหรือทั่วโลกได้รับประทานอีกคนไทยครับโชคดีมากที่มีข้าวหอมมะลิเป็นของตัวเองครับเพราะว่าการที่มีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองครับก็ควรจะรู้สึกภาคภูมิใจในตรงนี้ครับรู้สึกดีค่ะเพราะว่าแบบข้าวประเทศไทยเราอ่ะมันดังถึงต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีภูมิใจค่ะแค่เปิดฝาหม้อเนี่ยรู้เลยว่าข้าวหอมมะลิผมมีประสบการณ์สำคัญครั้งหนึ่งเราเอาข้าวหอมมะลิไปโชว์ที่ประเทศจีนเชื่อไหมว่าตอนที่เราหุงข้าวเนี่ยยังไม่ได้เปิดหม้อคนจีนแทบจะพังประตูเข้ามาชิมข้าววันนั้นข้าวที่เราเอาไปให้ชิมหมดทั้งหม้อเลยคือเขาได้กลิ่นความหอมเนี่ยก็รีบเข้ามาในงานเลยอันนี้คือคุณสมบัติพิเศษแค่เปิดหม้อรู้เลยว่าหอมใครจะคิดว่ากลิ่นหอมอ่อนๆของข้าวหนึ่งจานเคยพาข้าวไทยไปสู่เวทีระดับโลกเบื้องหลังรางวัลเหล่านั้นคือความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวนาไทยคือในพื้นที่ทุ่งกุลาเนี่ยเนาะแห้งนี่คือแห้งช่วงหน้าแล้งคือแห้งมากคือแห้งแตกไปเลยใช่ไหมครับแห้งแตกและแห้งไปเลยคือไถไม่เข้ายังไงขุดไม่เข้าแต่พอฤดูฝนมาเนี่ยดินมันนิ่มนะดินมันก็ทำงานได้เพราะนั้นเห็นไหมว่าหน้าแล้งนี่ในทุ่งกุลามันก็ปล่อยทิ้งใช่ไหมครับปล่อยเลี้ยงวัวอะไรแบบนี้ปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้หนึ่งมันไม่มีน้ำมันแห้งแล้งนะครับแห้งบ่แห้งคักแห้งเนี่ยตะกอนแห้งซ้ำนี่บ่ตะกอนนี่มันฉันแม่นตั้งแต่อายุ50มันสิซุ่มกว่านี้แล้วฮอดเดือนนี้บ่แม่นซุมื้อนี้ดินแข็งซุมื้อดินแข็งฝนบ่ค่อยอยากลงตามนั่นปานใดดินแห้งแม่นแข็งเบิดบ่แข็งเบิดปั้นก็บ่เข้ากันอุปสรรคสำคัญของจุดนี้ก็คือมันเอามาเป็นจุดเด่นก็คือมันเอามาปลูกพืชอื่นได้มันไม่ได้มีแค่ข้าวนะมันมีเรื่องของมะเขือเทศเชอร์รี่มะเขือเทศเชอร์รี่นี่ปลูกในช่วงของหลังฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็ทำให้มะเขือเทศหวานเหมือนกันนะเพราะว่าดินมันมีความเค็มใช่ไหมมันมีเกลือมันมีแร่ธาตุต่างๆมากมายเนี่ยแล้วมันทำให้มะเขือเทศของเรามันหวานอันนี้เป็นจุดเด่นที่เรามีนะครับแม้ในวันนี้ครับข้าวหอมมะลิไทยจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแต่สำหรับชาวนาหลายคนความไม่แน่นอนยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆทุกฤดูกาลเพราะคุณภาพของข้าวไม่ได้จบเพียงแค่ในนาเพียงอย่างเดียวแต่ยังอยู่ในทุกขั้นตอนหลังการเก็บเกี่ยวกว่าจะกลายเป็นข้าวที่มีกลิ่นหอมอร่อยที่หลายคนคุ้นเคยในทุกมื้ออาหารข้าวที่เราสีออกมาถ้าเป็นข้าวทุ่งกุลานี่การันตีได้เลยว่าอร่อยและหอมมากหุงขึ้นหม้อด้วยเมื่อก่อนก็ทำมือทำทุกอย่างทำมือหมดเลยนะคะแต่พอเข้าไปเรียนรู้เราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆโดยเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทีนี้ขั้นตอนการสีของเราก็จะเป็นหลุมสีพอลงหลุมแล้วมันจะขึ้นมาเครื่องคัดแยกค่ะเข้าเครื่องคัดแยกทำความสะอาดก่อนค่อยเดินเข้าไปเครื่องสีก็มีหัวหินอยู่3ลูกหิน
ลูกหินแรกก็จะเป็นกระเทาะเปลือก ถ้าเป็นสีข้าวกล้องก็เป็นลูกหินแรกนะคะแล้วอันตรงกลางก็จะเป็นข้าวซ้อมมือแล้วหัวที่3ก็จะเป็นขัดขาวหลังจากนั้นสมมุติว่าเราสีข้าวไปมันมีสีแดงปนมันมีสีดำเข้าไปปนมันก็จะต่อไปที่เครื่องยิงสีอีกรอบหนึ่งยิงสีข้าวสารดีดออกไม่ให้ปนเลยมันจะมีแต่เม็ดขาวอย่างเดียวนะคะขั้นตอนสุดท้ายหลังจากนั้นเราก็มาแพ็คก็ส่งตลาดทั่วไปเหมือนกันความหอมก็มันก็ยังคงอยู่ค่ะตั้งแต่แม่สีมายังไม่เจอปัญหาเรื่องความหอมก็ยังคงอยู่ค่ะเพราะว่าคุณภาพของข้าวทุ่งกุลามันหอมไปกระเทาะเปลือกออกก็ยังหอมอยู่เหมือนเดิมค่ะอันนี้การันตีได้ความสำคัญของหอมมะลิคือความใส่ใจด้วยนะตอนนี้นะครับเราทำเป็นแบบออร์แกนิกก็เรามีทีมเรามีเครือข่ายที่ทำเรื่องนี้แล้วก็มีการแบ่งกันดูช่วยกันดูนะครับช่วยกันติดตามเดี๋ยวพวกนี้มันเป็นการควบคุมภายในถ้าไม่มีการควบคุมเนี่ยมันก็ยากนะเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่รู้ว่าใครแอบไปใส่อะไรตอนไหนใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องมีการควบคุมการดูแลซึ่งกันและกันนะครับผมว่าข้าวเนี่ยมันหมายถึงชีวิตนะเหมือนกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่ได้ทำเกษตรเนี่ยเท่ากับว่าอยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้าวก็เปรียบเหมือนกับชีวิตเลยแหละข้าวคือชีวิตเลยครับคิดว่ามันน่าจะเป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วหรือเปล่าคะว่าคนเราต้องกินข้าวสำคัญกว่ากับข้าวค่ะพี่เพราะว่าถ้าข้าวดีทุกอย่างก็ดีหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กินแล้วรู้สึกแบบอยากกินต่อให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คุณแม่ชอบกินข้าวหอมมะลิค่ะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องแบบขายข้าวหอมมะลิเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้สึกว่าถ้าเขากินแล้วอร่อยลูกค้ากินแล้วก็ต้องอร่อยเหมือนกันวันหนึ่งใช้ข้าวหอมมะลิประมาณ 20-30 โลเลยค่ะตั้งแต่ขายมายังไม่เคยเปลี่ยนเลยมาเป็นแม่ค้าขายหุงข้าวหอมมะลิให้คนกินให้คนต่างประเทศที่มาเที่ยวก็ชอบนะลูกช่วงหลังต่างประเทศเยอะมากฝรั่งมาใครมานี่ชมข้าวอร่อยหนูคิดว่าต่างชาติเขาก็ไม่มีข้าวเหมือนบ้านเราซึ่งถ้าต่างชาติมากินข้าวบ้านเราเขาก็บอกอร่อยอย่างต่างชาติร้านหนูก็แบบว่า very good อะไรเงี้ยพี่ ผัดกะเพราหมูกรอบ I like it. I like the taste and even the texture of the rice. It's a little bit spongy, but I like it. The rice, it's really nice. Even the quality is good, and it's like not so long. It's not long rice. It's like already the texture is nice and the flavor. Yeah. เราต้องใช้ของดีกับข้าวอร่อยแต่ข้าวไม่อร่อยลูกค้ากินแล้วก็จะไม่ติดใจไงกินแล้วไม่ประทับใจไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ของแพงนิดนึงสูงก็ต้องใช้ลูกเราก็ต้องนึกถึงคนกินเรากินอร่อยเราก็ต้องอยากให้ลูกค้ากินอร่อยใช่ป่ะขาดทุนน่ะไม่มีหรอกลูกกำไรนิดหน่อยแม่หนูเป็นคนที่แบบว่ากินข้าวหอมมะลิแล้วรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีการหุงหรือว่าการตวงน้ำอะค่ะพี่ในเวลาหุงข้าวเขารู้หมดแม่ใช้การวัดหลังมือค่ะเลยมา1ข้อค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแม่สอนมาหนูก็เลยจำไว้นี่ลูกต้องท่วมหลังมือนิดนี่ต้องซาวสัก3 น้ำลูกทุกคนจะชมว่าแม่หุงข้าวอร่อยมากเพราะแม่หุงทุกวันแม่รู้แค่ซาวขึ้นมาก็รู้แล้วว่าวันไหนข้าวใหม่วันไหนข้าวเก่าแล้วก็ใส่น้ำแบบไหนแม่รู้ก็คือชำนาญลูกหุงทุกวันอะเมื่อก่อนหุงแบบเช็ดน้ำนี่ก็คือใส่น้ำเยอะก็จะดูเม็ดมันสุกแล้วนะมันใกล้จะนั่นได้ต้องรินน้ำทิ้งแล้วก็เอาไปดุงในถ่านอ่อนๆดุงหมุนรอบน้ำก็แห้งเนาะมันกินอร่อยถ้าข้าวดีนะคะพี่กินแล้วรู้สึกมันจะฟินกินปุ๊บแล้วรู้สึกว่านุ่มแล้วก็แบบหอมในตัวค่ะพี่ใจฟูไปเลยพี่ และวันนี้ครับคุณค่าของข้าวหอมมะลิไทยกำลังถูกต่อยอดออกไปไกลกว่าความเป็นข้าวคือไม่ใช่แค่คนที่ได้กินข้าวหอมมะลิวัวของเราก็ได้กินข้าวหอมมะลิด้วยนะครับในพื้นที่ทุ่งกุลาเนี่ยมันมีของดีพื้นที่ดีหญ้าดีข้าวปลาอาหารดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเลี้ยงวัวเนี่ยมันก็เป็นวัวที่ดีคือวัวกินอะไรเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นวัวที่เราเลี้ยงเนี่ยมันได้กินข้าวหอมมะลิทุกอย่างเลยพอช่วงข้าวมันงามๆเนี่ย
เขาก็จะตัดต้นข้าวหอมมะลิเนี่ยไปให้วัวกินอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นจุดเด่นมันกินตั้งแต่ต้นข้าวเลยนะกินลำกินปลายข้าวเนี่ยส่วนเหล่านี้มันเป็นส่วนของดีทั้งนั้นเลยเพื่อให้วัวมันอ้วนสมบูรณ์ใช่ไหมครับเพิ่มความเป็นเนื้อที่ดีมีความหอมเพิ่มขึ้นมีไขมันแทรกมากขึ้นปรับปรุงสายพันธุ์วัวแล้วจากวัวพื้นบ้านเนี่ยกลายเป็นพรีเมียมกลายเป็นวากิวจนเราสร้างสัญลักษณ์สำคัญของทุ่งกุลาคือกุลาบีฟเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดมูลค่าคือเนื้อของเรานี่นะครับมีกลิ่นและรสชาติที่แตกต่างจากคนอื่นคือมันมีกลิ่นข้าวหอมมะลิในเนื้อจากกระบวนการหมักอันนี้เป็นนวัตกรรมที่เรามีอยู่นะครับเราได้นวัตกรรมสำคัญคือเราสกัดข้าวหอมมะลินี่มาเป็นเอนไซม์ในการย่อยสลายเนื้อให้มันนุ่มขึ้นแล้วก็มีความหอมขึ้นเรื่องราวของข้าวหอมมะลิในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงอาหารที่กินเพื่ออิ่มท้องแต่มันคือภูมิปัญญาวิถีชีวิตและมรดกทางวัฒนธรรมที่ถูกส่งต่อกันมาอย่างยาวนานโอ้เราก็ได้ความหอมมาจากความยากลำบากเนาะในการทำข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับในพื้นที่ของเราตอนเด็กอ่ะถ้าจำความได้นะบ้านที่พ่อแม่อยู่คืออยู่กลางทุ่งกุลาเลยไม่มีต้นไม้เลยพูดถึงความลำบากในการทำนาแต่ก่อนนะโอ้มันลำบากอ่ะถามว่ามันอยากไปดำไหมโอ้มันโคตรขี้เกียจเลยเพราะว่ามันก้มทั้งวันใช่ไหมดำนามันความแตกต่างกับปัจจุบันคือทุกวันเนี้ยดำนาวันเดียวเกี่ยวข้าววันเดียวอันเนี้ยปัจจุบันแต่ก่อนนี่โว้ดำนา 2-3 เดือนคิดดูเกี่ยวข้าวเหมือนกันต้องเกี่ยวทั้งวันนะมันไม่หยุดนะเกี่ยวแบบไม่ได้วันเดียวนะเป็นเดือนนะพฤศจิกาธันวามกรากุมภายังเกี่ยวอยู่ที่นาเยอะๆเนี่ยมันแตกต่างกันปัจจุบันโดยสิ้นเชิงถ้านาเยอะเกี่ยวไม่เสร็จแน่ๆเราไม่ทันกับฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วก็มีการลงแขกส่วนมากก็จะว่าใครจ้างกันดอกว่านกันไปดำซอยกันกินตุ่มไก่ตุ่มหยังไปสั่นละซอยกันทั้งเกี่ยวทั้งนั่นละลงแขกก็จะมีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรกันธรรมดาไม่มีค่าแรงให้กันนะคะสมัยนั้นไม่มีค่าแรงหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จก็มีการไปกู้ข้าวไปมัดข้าวเป็นมัดภาษาอีสานเขาบอกทำเป็นรอมข้าวเวลามัดข้าวเขาจะหมุนอย่างนี้มันก็จะอยู่ของมันเองทีนี้เวลาเก็บข้าวก็ต้องใช้ไม้หาบข้าวแล้วมาเสียบไว้หาบไปทีละเยอะๆใช้วิธีหาบขึ้นหาไปใส่ลานใส่ลานเป็นกองแล้วก็ค่อยหาพี่น้องมานวดช่วยกันนวดอีกรอบนึงจะให้มันออกมาเป็นเม็ดฟ่อนข้าวเมื่อก่อนมันไม่มีรถเกี่ยวนะฟ่อนข้าวในตัวสูงเท่าแม่หาบขึ้นจากนามากว่าจะมาวางที่ลานนวดขานี่สั่นเลยนะวางไม่ได้วางแล้วมันงัดขึ้นไม่ได้ฟ่อนมันใหญ่คุณทำนาเมื่อก่อนหนูแม่เห็นใจเลยสงสารเขากว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดแม่เกิดมาก็มาเจอคกมองเนาะเขาเรียกคกมองที่จะตำข้าวอันใหญ่ๆเป็นคกที่เขาฝังในดินแล้วก็ใช้เท้าย่ำตำไปมันก็จะมีตำรอบแรกตำรอบที่2ตำรอบที่3ถึงจะได้ข้าวสารตำทั้งวันได้ข้าวแค่ประมาณ20-30 กิโลนี่แหละ เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมากก็คือสมัยก่อนปู่กับย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบปลูกข้าวหอมมะลิด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยแทนแบบว่ามันยากกว่าจะได้เมล็ดข้าวกว่าจะได้ข้าวออกมารู้สึกว่าเขาต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยการที่จะได้ข้าวมา1 จานเนี่ยกรรมวิธีของมันค่อนข้างที่จะหลากหลายบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าขั้นตอนระหว่างทางเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงกว่ามันจะออกมาเป็นผลผลิตที่เราเนี่ยได้รับประทานไปครับผมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยได้ลองมองย้อนกระบวนการตั้งแต่ต้นตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกขั้นตอนการสีข้าวหรือต่างๆหรือขั้นตอนการแปรรูปข้าวครับมาเป็นผลผลิตในวันนี้รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนมุมมองในการมองข้าวมื้อหนึ่งเปลี่ยนไปเหมือนกันครับเขาก็หล่อเลี้ยงชีวิตเรามานะเหมือนพวกวัวควายอะไรนี่แหละก็ทำนาให้เรากินลำบากลำบนเมื่อก่อนแม่ว่ามันเป็นทั้งยาเป็นทั้งอาหารต่อชีวิตเราเวลาแม่ไม่สบายย่าเขาบอกว่าอดทนเอาลูกเอาข้าวมาจานน้ำกินเอาดีกว่าไปกินข้าวต้มมันไม่อยู่ท้องกินเป็นไหมข้าวจานน้ำมันเหมือนเราไปกินข้าวแช่เคยกินข้าวแช่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมนี่ก็เอาข้าวสวยลอยใส่น้ำเย็นกินมันก็จะคล้ายๆข้าวแช่แต่นี่เขากินกับปลาเค็มย่าบอกว่าแม่โพธิ์ศพนี่ดีที่สุดลูกมันเป็นยารักษาโรคได้ด้วยถ้าเธอไม่สบายพยายามกินข้าวให้ได้หายเร็วที่สุดย่าบอก
แม่ว่ามันเป็นอะไรที่มันต่อชีวิตแล้วนะในความคิดแม่ลึกๆฉันมีข้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดแล้วอ่ะฉันไม่เดือดร้อนแล้วเรื่องถัดไปขอให้มีข้าวสักอย่างครอบครัวลูกเต้าก็อิ่มถึงว่าเวลาทำบุญทำทานแม่ก็ชอบให้ข้าวสารให้อะไรเขานะแม่ว่าแม่ได้บุญเยอะดีมันหลายเม็ด คือบางบ้านเขาก็จนจริงนะเขาไม่มีซื้อกินหรอกเราได้ข้าวเขาก็ดีใจแล้วแม่มันสำคัญกว่ากับด้วยซ้ำนะกับน้ำปลากับกะปิกระเปิดขยำมันก็ยังอร่อยถูกไหมล่ะ ในนามคนทำข้าวเนี่ยก็อยากจะให้คนกินข้าวนี่ก็เห็นคุณค่าของมันเนาะข้าวหอมมะลิมันแพงนะมันดีนะแต่ว่าส่วนที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้สัมผัสตัวจริงเพราะว่าความจริงของข้าวหอมมะลิคือมันหอมมากมันอร่อยมากนะครับก็อยากจะให้แบบอยากกินทิ้งกินขว้างแล้วก็ร่วมกันสนับสนุนข้าวหอมมะลิไทยให้มันคงอยู่แบบไปไกลตลอดทั่วโลกอ่ะอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกเป็นความภาคภูมิใจของเรามากเลยที่เราสามารถผลิตข้าวที่มีคุณภาพให้พี่น้องได้กินได้ใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเขาด้วยเราก็พยายามทำเอาเครือข่ายเข้ามาเรียนรู้ให้ขยายพื้นที่เรื่องทำความหอมให้มันคงอยู่แล้วก็ทำให้มันคุณภาพแล้วก็ปลอดสารพิษจริงๆให้กับพี่น้องได้ปลอดภัยทุ่งกุลาร้องไห้ก็คือเป็นพื้นที่แห่งความสุขนะผมว่านะเกษตรกรมีความสุขอาหารดีข้าวอร่อยอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขแล้วคนเราอ่ะอันนี้โคตรภูมิใจเลยบอกให้เพราะว่าข้าวเนี่ยคือข้าวมันคือชีวิตข้าวมันคือการเลี้ยงชีวิตของคนพอเราในคำขั้วเป็นชาวนาเนี่ยมันทำให้เราได้เลี้ยงคนทั่วโลกเนี่ยมันก็ดีใจดีใช่ไหมมันกินดีเอาง่ายก็อยากบอกว่าขอบคุณที่ปลูกข้าวให้พวกเรากินนะคะแล้วก็ขอบคุณที่มีเขาเรียกว่ามีข้าวดีๆที่ทำให้แบบว่าต่างประเทศได้รับรู้ได้แบบว่ายกย่องเราเป็นข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดหอมที่สุดก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าตั้งใจปลูกข้าวดีๆมาให้พวกเราหรือว่าทุกคนได้รับประทานก็คงจะขอบคุณคนที่ปลูกข้าวครับเพราะว่าขั้นตอนต่างๆที่ทำมามันค่อนข้างจะเหนื่อยยากแล้วก็ลำบากพอสมควรครับผมกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดนะครับที่ให้เราเนี่ยได้กินเหนื่อยยากมากทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าข้าววันนี้มันต้องพิเศษกว่าทุกวันแล้วก็อยากจะขอบคุณเขามากๆเลยที่อย่างน้อยเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้มีชีวิตต่อๆไปจากข้าวจานหนึ่งครับขอบคุณนะคะที่มีข้าวหอมมะลิขึ้นมา แล้วก็ที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่ากินข้าวแล้วมีความสุขกินข้าวแล้วเหมือนอยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินแล้วรู้สึกคิดถึงบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากบอกคนไทยทุกคนแล้วก็คนทั่วโลกทุกคนว่าถ้ามาบ้านเราหรือถ้ากินข้าวหอมมะลิบ้านเราแล้วจะไม่ผิดหวังเลยและนี่เองครับคือเหตุผลที่ข้าวหอมมะลิไทยไม่เคยเป็นเพียงแค่ข้าวธรรมดามันคือรสชาติที่ผู้คนจดจำกลิ่นหอมที่ทำให้หลายคนนึกถึงประเทศไทยและอาจเป็นหนึ่งในสิ่งเล็กๆที่ค่อยๆทำให้ผู้คนทั่วโลกหลงรักข้าวหอมมะลิไทยโดยไม่รู้ตัว